เขาบอกว่าความเหงาเนี่ยน่ากลัวกว่าความตายอืมเคยได้ยินไหมเคยได้ยินอยู่พี่บ่วงเห็นด้วยกับประโยคนี้หรือคิดว่ามันไม่ make sense เห็นด้วยนะยังไงเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยกูเคยมีช่วงเวลาที่มันก็รู้สึกว่ามันเหงาอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าบางทีเนี่ยตายไปเลยอาจจะยังดีกว่าขนาดโดยนั้เฉพาะว่านเลยพี่บ่วงการที่เรามีความเชื่อว่าตายไปคือจบกูก็เคยคิดว่าเออมันหรือว่าแบบว่าตายไปเลยดีกว่าวะอะไรอย่างงี้มันคือมันหนักขนาดนั้นคือเราต้องแยกระหว่างเหงาแบบปกติเหงาทั่วไปเหงาในชีวิตประจำวันกับเหตุการณ์เหงาที่มันเป็นแบบเหงาดิ่งอ่ะคือเหงาแบบสุดอืแล้วมันไม่มเหลือทางออกแล้วอ่ะมันก็คนอืละฟีลนะมแต่ผมกำลังพูดถึงเหงาแบบสุดสุดโต่งเหงาแบบมันรบกวนการตัดสินใจในชีวิตเลยแต่ละคนมันมีความสามารถในการรับมือกับความเหงาที่แตกต่างกัน อืมความเข้มแข็งในจิตใจก็มีส่วนว่าคุณจะมองใช่ว่าความเหงามันเป็นปัญหาที่รุนแรงและน่ากลัวขนาดไหนมากน้อยนี่ต่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้นประโยคนี้จริงไม่จริงผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนมองปัญหาความเหงาไม่เหมือนกันความเหงาสำหรับพี่โบงเนี่ยมันคือนิยามของมันหรือการอธิบายว่าอะไรคือความเหงาของพี่โบงคิดว่าอะไรยากเหมือนกันฮะถ้าจะให้นิยามความเหงาการที่มึงมีคนอยู่รอบๆแล้วมึงยังรู้สึกเหงาคือมันเป็นขั้นรุนแรงกว่าเป็นขั้นที่เรียกว่ามึงรู้สึกว่ามึงไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมรอบๆมึงคือมึงรู้สึกว่าไอ้เชี่ยเนี่ยครอบครัวกูเนี่ยสายเลือดกูแต่ว่าทุกคนน่ะไม่สนับสนุนมึงไม่เห็นด้วยกับไอเดียของมึงไม่ชอบหน้ามึงคืออันนี้มันเป็นอีกขั้นหนึ่งของความเหงาแล้วมันเป็นความแบบ มึงโดนรีเจ็คจากสังคมแล้วมึงโดนปฏิเสธจากสังคมแล้วอืมต่อให้มึงอยู่ท่ามกลางครอบครัวมึงอะมึงรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่บีลองกับสถานที่ตรงเนี้ยกูไม่ควรอยู่ตรงเนี้ยกูอันเนี้ยหนักอันนี้มันเป็นอีกระดับของความเหงาเลยก็คือมึงไม่ได้รับการยอมรับอันนี้มันเป็นความเหงาระดับจิตใจและมันไม่ใช่ระดับกายภาพเพราะกายภาพคือมึงมีคนอยู่ใกล้ๆก็พอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าเอ้ยความเหงาในมุมกูเนี่ยให้นิยามยังไงก็อย่างนั้นแหละ คงต้องแบ่งเป็น2ระดับระดับกายภาพกับระดับจิตใจแต่ระดับจิตใจหนักก็คือคนรอบตัวคนที่มีค่ากับชีวิตเราไม่เห็นค่าในตัวเราไม่แม้แต่อืจะมแสดงความรักหรือพูดจาดีๆด้วยแล้วผมคิดว่าหลายๆคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่เป็นเรื่องที่ยากที่จะก้าวข้ามผ่านไปแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้แต่มันจะต้องมีอืการมเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียม mindset ในระดับหนึ่งผมคิดว่านะถ้าเกิดว่าอืใครที่กำลังมพบเจอกับเรื่องนี้อยู่แต่มันทำได้ อืมแล้วที่เขามีคนบอกว่าความเหงาเนี่ยเป็นปัญหาเฉพาะกับคนที่อยู่กับตัวเองคนเดียวไม่เป็นพี่วงคิดว่าจริงไม่จริงในกรณีของกูเนี่ยตอนที่กูรู้สึกเหงามากๆเนี่ยกูเคยเจอ2 กรณีสองครั้ง2 ช่วงเวลาแล้วปัญหามันไม่ใช่ว่ามันใช้คำว่าคล้ายๆแล้วกันกูมองว่ามันไม่ใช่การที่มึงอยู่กับตัวมึงเองไม่เป็นแต่ในกรณีของกูนะโดยเฉพาะ มันคือการให้มึงไม่สามารถยอมรับตัวเองในแบบที่มึงเป็นได้ มันหนักกว่าอยู่กับตัวเองไม่ได้ มันคือมันยอมรับไม่ได้ แบบกูเห็นตัวเองในกระจกแล้วกูคิดว่าแบบทำไมกูต้องมาติดอยู่ในร่างเนี้ยนึกออกใช่ไหมมันเป็นเหมือนซึมเศร้าแล้วไหมอย่างนั้นใช่ในช่วงเวลาชีวิตหนึ่งอ่ะกูเคยมองว่าร่างกายกูเนี่ยคือคุกที่กูมาติดอยู่ตรงเนี้ยแล้วกูแบบกูโดนขังอยู่ในเนี่ยกูไปไหนไม่ได้ทางเดียวที่จะออกจากร่างกายกูก็คือกูต้องตาย เพื่อเปลี่ยนร่างใหม่มีมีอะไรอย่างนี้ใช่คือเพื่อเปลี่ยนร่างใหม่หรือว่าเพื่อแค่ออกจากกรงขังตรงเนี้ยแล้วก็จบเคยรู้สึกแบบนั้นในบางช่วงเวลามันเป็นเรื่องเดียวกับคำว่าความเหงาไหมถ้าอย่างนั้นใช่คือกูจำเหตุการณ์ได้แม่นเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยอยู่มหาลัยเนี่ยแหละช่วงปี 1แล้วก็เหมือนมีคอนเสิร์ตมาเล่นตรงหอในไอหอในของเรามันจะเป็นตัวยูใช่ไหมที่มันจะมีเวิร์กอ่ะแล้วตรงกลางมันจะเป็นสนามบาสแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเหมือนมีคอนเสิร์ตมาเล่นแล้วกูจำไม่ได้แล้วเป็นแบบคอนเสิร์ตแบบวงดังอ่ะจำได้ว่าเป็นวงดังแล้วก็แบบโหคือกูยืนอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วทุกคนมันก็เฮฮาแล้วกูรู้สึกว่าแบบกูไม่มีทางที่จะเป็นที่ยอมรับในสังคมนี้ได้อะเพราะว่าตัวกูเองอ่ะกูยังยอมรับตัวกูเองไม่ได้เลยแล้วกูจำได้เลยว่าตอนนั้นอ่ะไอ้เช่แม่งเหมือนในหนังคือกูยืนร้องไห้อยู่อะแล้วทุกคนแม่งแบบแม่งกระโดดแม่งกระโดดตามจังหวะเสียงเพลงอ่ะแล้วกูก็แบบแอบเดินขึ้นห้องคนเดียวแบบซึมๆอะไรอย่างเงี้ยเชี่ยคือแม้จะมีคนรอบกายมีเพื่อนสนุกสนานเฮฮาแต่เหมือนว่าเราตัดขาดกับคนรอบตัวเลยมันไม่มีประโยใช่ชน์เลยคนรอบตัวซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความผิดเพื่อนมันเริ่มจากตัวเราด้วยซ้ำว่าเราไม่สามารถยอมรับในความเป็นตัวเราได้นึกออกใช่ไหมอืมคือเพื่อนน่ะยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยมันผิดตั้งแต่ตัวเรา
เหมือนกับว่าเป็นความเหงาที่มันเข้ามาจากความซึมเศร้ามันพาความเหงาเข้ามาพอมึงซึมเศร้าประมาณนี้ที่มึงจะสื่อได้ไหมคงจะเป็นประมาณนั้นมันมีคนส่งคำถามมาประมาณนี้แหละว่าที่เขาอยู่กับความเหงาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีความสามารถในการอยู่กับตัวเองหรือเปล่าไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้เลยคงจะคล้ายๆกันการที่มึงอยู่กับตัวเองไม่ได้กับการที่มึงไม่สามารถยอมรับตัวเองได้กูว่ามันคงจะเป็นความรู้สึกเดียวกันประมาณนั้นละมั้งผมว่ามันคำถามมันค่อนข้างลึกซึ้งอยู่ที่คนจะมองผมคิดว่ามันก็ไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปผมคิดว่าบางครั้งต่อให้คุณแม้จะเราบอกตัวเองว่าเราเป็นคนอยู่กับตัวเองเป็นนะเราอยู่คนเดียวได้เราไม่ได้เป็นคนต้องการอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาแต่ถึงจุดหนึ่งในชีวิตเวลาที่เราไม่เหลือใครเลยบางครั้งเราก็ไม่สามารถสู้กับความต้องการที่มันเป็นสัญชาตญาณดิบของการเป็นสัตว์สังคมได้ถ้าคุณไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นโดยเฉพาะเราส่วนใหญ่เป็นคนสังคมในเมืองอยู่ในเมืองมามีครอบครัวมีสังคมมีอะไรรอบตัวหมดบางทีเรานึกสถานการณ์สุดโต่งไม่ออกเลยว่าต่อให้คุณเป็นคนเข้มแข็งแค่ไหนก็ตามที่จะอยู่กับตัวคนเดียวคุณคิดว่ากูแน่กูเจ๋งแต่ถ้ามึงเคยไปอยู่ในจุดที่มึงเป็นอิสระภาพไร้ซึ่งพันธนาการเกาะตัวมึงเลยมันเหลือแค่มึงคนเดียวในป่ามึงจะคิดอย่างนั้นอีกครั้งหรือเปล่ากูว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเยอะกับทุกๆคนแต่กูมีโอกาสไปสัมผัสมาแล้วสำหรับตัวกูเลยคิดว่าความเหงามันไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะกับคนที่อยู่กับตัวเองคนเดียวไม่เป็นกูคิดว่าความเหงาสามารถเป็นปัญหาได้กับทุกคนเพียงแค่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่อยู่กับตัวเองเป็นคุณอยู่กับตัวเองได้คุณจะ handle มันในระดับธรรมดาได้ง่ายกว่าได้ดีกว่าแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตมันก็ยังเป็นปัญหาที่ยากมากกูคิดว่าคนที่ handle ความเหงาได้บนโลกใบนี้คือคนที่เสียสติไปแล้วคือมึงต้องบ้าไปแล้วมึงถึงจะไม่มีซีเรียสกับความเหงาคือมึงอยู่กับจินตนาการไว้เลยแต่ถ้าเกิดมึงเป็นมนุษย์ธรรมดาทั่วไปมันน้อยมากเลยเว้ยถ้ามึงไม่ได้เป็นคนป่าพิเศษจริงๆมันยากมากที่มึงจะเอาชนะความเหงาด้วยตัวเองแบบคนป่าเลเวล3มึงว่าเขาเหงาไหมกูว่าเขาไม่เหงากูว่าเขาเพลิดเพลินกูว่าเขาเหมือนสัตว์ละมันเป็นคนละสเกลกับเราละนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นสำหรับกูคิดว่าไม่ว่ามึงจะเข้มแข็งแค่ไหนปัญหาของความเหงามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนพอจะสรุปได้ไหมว่าความเหงามันเป็นเรียกว่าเป็นโซเชียลคอนสตรักมันเกิดจากเพราะว่าเรามีสังคมเราเป็นสัตว์สังคมเพราะถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวตั้งแต่แรกเหมือนสัตว์ป่าที่แบบว่ามันก็อยู่โดดเดี่ยวมาตั้งแต่แรกมันก็จะไม่เหงาไม่โหยหาเท่าไหร่ใช่มันเป็นสิ่งที่มึงมีแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเมื่อไหร่ที่มึงไม่มีมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันไม่เหมือนเดิมกูเคยคิดแบบนี้ตอนที่มึงไม่เคยกินของหวานกับเมื่อไหร่ที่มึงได้กินของหวานครั้งแรกแล้วมันจะไม่เหมือนกันเพราะก่อนหน้านั้นมึงจะไม่มีความต้องการหรอกแต่ว่าหลังจากที่มึงได้ลิ้มรสแล้วครั้งแรกหลังจากนั้นคือมึงจะมีช่วงเวลาที่มันต้องโหยหาแหละผมเคยไปดูเป็นเหมือนปาฐกถาของปราชญ์อินเดียท่านหนึ่งชื่อว่าศาสตร์กูรูใครเราไปกดดูได้นะก็ให้คำแนะนำชีวิตดีในระดับหนึ่งแล้วมันมีคลิปหนึ่งเขามีเด็กนักเรียนขึ้นไปถามศาสตร์กูรูว่าอิสรภาพกับพันธนาการสิ่งไหนมีค่ามากกว่ากันพอศาสตร์กูรูถามกลับไปที่นักเรียนก็บอกว่าอิสรภาพสิครับใครมันจะอยากมีพันธนาการซึ่งเราก็พอจะเข้าใจได้ไงว่าในมุมของเด็กมันก็ต้องการอิสรภาพอยู่แล้วแต่ศาสตร์กูรูบอกว่าคนส่วนใหญ่จำนวนมากไม่สามารถรับมือกับอิสรภาพมหาศาลได้นะเรารับมือกับพันธนาการเยอะได้แต่เรารับมือกับอิสรภาพที่ไม่มีขอบจำกัดไม่ได้เลยการที่มึงจะต้องแฮนเดิลอิสรภาพแบบไร้ซึ่งพันธนาการกับโลกกับผู้อื่นเลยมันเป็นจุดอ้างว้างที่อย่างที่กูบอกไปมันมีแค่คนบ้าเท่านั้นที่มันจะแฮนเดิลได้ไปมันเป็นจุดที่ยากมันเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่ในเมืองทำงานมีพันธนาการในชีวิตมีเรื่องครอบครัวที่ต้องดูแลมีเรื่องเครียดทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับแฟนงานไม่ดีเครียดนู่นเครียดนี่ทุกคนก็มีความรู้สึกอยากออกไปเที่ยวธรรมชาติอยากไปสัมผัสอิสรภาพใช่ไหมแต่ทุกคนก็แค่อยากจะไปเที่ยวธรรมชาติแป๊บเดียวแบบชั่วคราวแบบ1 วัน3 วัน5 วันให้ได้ไปแบบไปพักผ่อนไปหยุดที่จะต้องแฮนเดิลกับพัฒนาการที่มีในชีวิตแต่ทุกคนก็จะเลือกเดินเข้ากลับไปหาพัฒนาการเพราะเรารู้ว่าถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเครียดแต่มีมันดีกว่าไม่มีถ้าปลดทิ้งเลยก็คือเหมือนกับว่ามึงเดินไปเที่ยวแล้วมึงไม่กลับบ้านเลยมึงอยู่ทะเลนั้นยาวๆไปกูบอกมึงให้มึงตายมันอยู่ไม่ได้เว้ยนึกภาพออกไหมมันน่าถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบมันน่าจะประมาณนี้ทีนี้พี่ผมคิดว่าคนในเมืองกับคนชนบทเนี่ยสังคมไหนเหงากว่ากันกูว่าคนในเมืองเหงากว่าเพราะอะไรเพ
ราะว่ายิ่งเป็นเมืองใหญ่เนี่ย คนมันยิ่งแข่งแย่ง พอมันมีความเป็นเมืองเข้ามาเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่มันจะมีความเป็นเศรษฐกิจเข้ามา พอมันมีความเป็นเศรษฐกิจเข้ามา มันก็หนีไม่ได้ที่มันจะต้องแข่งแย่งกัน พอมันแข่งแย่งกันเนี่ย มันก็จะมีความเป็นมิตรน้อยลงละคือในชีวิตชนบทเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันทรัพยากรมากกว่า อืม เพราะว่าทรัพยากรเนี่ย มันอาจจะแบบคนคนหนึงมันไม่สามารถมีทรัพยากรทั้งหมดได้ มันยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่ว่ายิ่งมึงเป็นเมืองเท่าไหร่อ่ะคือคนคนหนึงแม่งสามารถมีทรัพยากรทั้งหมดได้อะปัจจุบันเนี่ยกูไม่ต้องมีใครเลยก็ได้ กูอยากแดกข้าวเนี่ย กูก็โทรสั่งแก๊ปข้าวแม่งมีหลากหลายไปหมด เมียไม่ต้องมีทำความสะอาดบ้านกูไม่ต้องทำกูจ้างแม่บ้าน อันนี้พูดกันตามตรงนะ พูดกันแบบว่าเรียวๆเลยอะแบบเงี้ยมึงไปตีกะหรี่ได้ คือมึงสามารถแบบใช้เงินแก้ปัญหาทุกอย่างได้หมด แต่ว่าชนบทเนี่ยถามว่าทำได้ไหมกูว่าไม่ได้ แค่มึงอยากแดกข้าวเนี่ย มึงไม่สามารถแบบว่าไอ้เหี้ยกูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งแก๊ปมึงทำไม่ได้แล้ว อืม โดยเฉพาะว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบมันยิ่งเป็นชนบทเท่าไหร่อ่ะขีดจำกัดมันยิ่งเยอะขึ้นไง ทำให้มันต้องมีการจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน แล้วนั่นแหละ คือ ใช่ มันคือการทำให้มันเกิดความสัมพันธ์ระหว่างคนในชนบท ระหว่างคนในครอบครัว แต่คือกูก็ไม่ได้จะบอกนะว่าเมืองใหญ่แม่งไม่ดีทุกคนต้องไปอยู่ในชนบทกันหมดไม่ใช่แต่อันนี้ถ้าเราถามให้เปรียบเทียบในมุมของกูในความเห็นกูมีความเห็นแบบนั้นนะ ใช่ผม อืม คิดว่าผมมองเห็นเหมือนกัน แล้วมันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ผมพบเจอมาในชีวิตว่าตอนอยู่ในเมืองตอนทำงานสมัยทำงานออฟฟิศอะคือเราอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงเลยนะ เราอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แล้วก็นัดเจอคนตามแอปได้ด้วย โอ้โห อะไรมันขนาดนั้น แต่ว่า เออ ตอนนั้นน่ะ เป็นช่วงหนึ่งในชีวิตกูที่กูรู้สึกเหงาจนถึงขั้นดิ่ง กูเหงาดิ่งจนมันเปลี่ยนชีวิตเลย ไม่ได้แค่แบบ โอ้ยรู้สึกเหงาหาอะไรทำดีกว่าแล้วก็หายไม่ใช่ คือมันเหงาถึงขั้นที่ว่ามันเชฟให้ชีวิตกูเดินมาอีกทางนึงเลย ของกูอะมี2ของเมืองนี่เมื่อกี้พี่โบมีแชร์ไปแล้ว อืม มีอันเดียวไหมหรือพี่โบมีอีก มีอีกอันหนึ่ง อ่ะอีกอันหนึงของพี่โบเป็นยังไง ก็น่าจะคล้ายๆมึงก็คือ ตอนกูเลิกกับปิ่นนี่แหละ อ๋อ สาเหตุที่กลับมาคบกันก็เพราะว่าเหงา อืม เลิกครั้ง ซึ่ง ไหน มันก็เป็นมันเป็นความเหงาแบบเดียวกันกับของที่มึงบอกแหละมั้งก็คือไอ้เชื่อเราอยู่ในเมืองอ่ะเราอยากจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะทำไมยังกลับมาคบกัน เพราะว่าไอ้การอยากจะทำอะไรก็ได้อ่ะมันเป็น transaction เว้ยทุกอย่างที่พูดไปทั้งหมดอ่ะมันเป็น transaction มันคือการแลกเปลี่ยนนึกออกใช่ปะมึงมีเงินมึงจ้างแก๊ปไปซื้ออาหาร คือมึงเอาเงินให้แก๊ปเอาเงินให้ร้านอาหารเอาเงินให้แก๊ปเอาอาหารให้มึง แม่งคือการแลกเปลี่ยน มันไม่มีปฏิสัมพันธ์ แก๊ปไม่ได้มาถามมึงว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยนี่ไปเที่ยวมาซื้อของมาฝาก เหมือนกัน สมมุติว่ามึงไปตีกะหรี่อ่ะไอ้เช่มึงคิดว่ามึงจะไปแบบว่ามีความสัมพันธ์กับกะหรี่นอกเหนือจากการมีเซ็กได้ปะหรือต่อให้ไม่ใช่ตีกะหรี่มึงนัดแอปอย่างเงี้ย คือมึงนัดยิ้มกันอ่ะ อืม มันก็คือมันวันไนท์สแตนหรือมึงจะเป็นแบบว่าเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตอะไรก็ตามอ่ะมันไม่ได้มีความสัมพันธ์นอกเหนือจากนั้นมันคือการแลกเปลี่ยนแค่นั้น กูเลยมองว่าไอ้เชี่ยต่อให้อยู่ในเมืองเนี่ย มึงสามารถทำอะไรก็ได้ด้วยเงิน แต่มันไม่เกิดความสัมพันธ์ มันไม่เกิดการถูกยอมรับจากสังคมรอบข้าง ไอ้คำว่าสังคมรอบข้างของกูเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงคนในสังคมทั่วไปนะ แต่มันหมายถึงคนที่อยู่ใกล้ๆมึงนั่นแหละ มันหมายถึงแบบพ่อแม่พี่น้องมึงญาติมึงหรือแม้แต่ครอบครัวมึงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอมีแฟนเนี่ย พออยู่กับปิ่นเนี่ย มันเกิดการพูดคุยกัน มันเกิดเป็นความสัมพันธ์ มันได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยเราเป็นที่ยอมรับของคนคนนี้ แล้วในขณะเดียวกันเราก็ยอมรับคนคนนี้เขาเป็นที่ยอมรับของเรา มันก็เหมือนมันอยู่ด้วยกันได้ อะไรแบบเนี้ยนะ คือก็เลิกกันหลายรอบกูได้เลิกกับปิ่น2 รอบแล้วครั้งนี้มาคบกันครั้งที่3มั้งหรือว่าเลิกกัน3 รอบแล้วครั้งนี้มาคบกันครั้งที่4แต่ว่าทุกครั้งที่เลิกกันเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้ที่กูรู้สึกว่าแบบนี้ตายดีกว่า ก็คือตอนที่เลิกกันเนี่ยแหละ คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นความเหงาที่รุนแรงอะไรด้วยนะ คือบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยอยู่คนเดียวแบบนี้ตายดีกว่ามึงซึมเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่นะเว้ยแต่ว่ากูคิดง่ายๆ กูคิดว่าสำหรับกูเนี่ย ถ้าสมมุติว่าต้องมีชีวิตแบบนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มันดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เลยว่ะมันไม่ต่างจากตายไปเลย กูคิดแค่นั้นเลย มันไม่ใช่ชีวิตที่ทรมานด้วยซ้ำอะแต่มันเป็นชีวิตที่แบบกูไม่แฮปปี้อะกูเลยคิดว่ามันก็คงก็ต้องคบกับใครสักคนนึงแหละมั้งคงก็ต้องมีครอบครัว อะไรแบบเนี้ย คือที่ผมตั้งหัวข้อว่าอนาคตอันเปลี่ยวเหงาเพราะว่า
พอเราดูหลายๆมุมของเทรนด์สังคมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกำลังเชฟทุกๆอย่างให้ไปทางนั้น ไม่ว่าจะชีวิตรูปแบบเมืองที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยมันกำลังเพิ่มมากขึ้นในเมืองมันก็ทำให้ทุกๆอย่างกลายเป็น transaction แล้วการพึ่งพาผู้อื่นและความสัมพันธ์ปกติมันก็จะลดน้อยลงไป 2. สังคมครอบครัวมีขนาดเล็กลงคนมีครอบครัวกันน้อยลงคนมีลูกกันน้อยลงในอนาคตข้างหน้าเนี่ยความเป็นครอบครัวใหญ่ความเป็นคอมมูนิตี้มันก็จะลดน้อยลงไปในสเกลของภาพรวม 3. ก็คือยุคแห่งอินเทอร์เน็ตก็เข้ามาแทนที่ทุกอย่างเข้ามาเพิ่มความเป็น individualism เข้ามาเพิ่มความเป็นปัจเจกที่คนเราสามารถมีโลกอยู่ในตัวเองได้แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็จะน้อยลงไปอีกแล้ว 4. ก็คือผู้คนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อแล้วเมื่อคนตั้งคำถามกับศาสนาแล้วถอยห่างออกมาเรื่อยๆถ้าเรามองเป็นสเกลใหญ่มันก็จะเกิดเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มันโหวงเข้าไปในจิตวิญญาณมนุษย์แล้วความเหงาก็จะอาจจะกลายเป็นภาพหนึ่งที่เราไม่อาจจะหลีกหนีได้พ้นในฐานะของเจเนเรชันเราและเจเนเรชันน้องๆเราที่จะต้องเผชิญกับอนาคตข้างหน้าคือพอผมนั่งคิดไปคิดมาเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยปัญหาของเขาไม่ใช่ความเหงานะปัญหาของเขาคือพันธนาการที่เยอะเกินไปเดี๋ยวก็ต้องมีภาระเยอะลูกเยอะพ่อแม่ปู่ย่าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามจะบางทีมันเยอะเกินแล้วเขาแฮนเดิลไม่ได้ถ้าแม่งท็อกซิกมากๆนะมึงก็ต้องหาโอกาสที่จะแต่งงานหรือหนีออกมาคือหนีออกมาจากพันธนาการที่มันเยอะเกินเพราะมันต้องการหายใจมันต้องการอิสรภาพเล็กๆน้อยๆแล้วมันเป็นปัญหาที่มันเจอมาสั่งสมมาเยอะหลายเจเนเรชันมันเจอกันคือกูรู้สึกว่าไม่ว่าจะเหงาเพราะว่ามีอิสระเยอะมากหรือว่ามึงรู้สึกว่ามึงมีพัฒนาการเยอะถ้ามันสุดโต่งอ่ะมันก็เป็นปัญหากับตัวมึงทั้งคู่ใช่แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันกำลังจะมาในอนาคตเนี่ยมันเป็นปัญหาความเหงาความ disconnect กันของคนในสังคมที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเผชิญนั่นหมายความว่าเรากำลังเจออุปสรรคใหม่ที่ไม่เคยมีเซตความรู้ในการ handle มันไหนจะคนจำนวนมากรอบตัวเราก็หลายคนก็อาจจะไม่แต่งงานบางคนไม่หาแฟนแล้วบางคนก็ไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกคนละสเกลเลยเว้ยในอีก 30-40 ปีข้างหน้าที่เราจะไปเชิญสภาวะนั้นนะกูคิดว่านะแล้วสิ่งที่ผมอยากจะแชร์คือว่าผมเคยมีประสบการณ์ความเหงา2 ครั้งในชีวิตที่เปลี่ยนเลยครั้งแรกตอนที่ผมทำงานออฟฟิศอยู่แล้วผมก็เนี่ยวุ่นวายอยู่การทำงานมีสังคมและทั่วไปอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เราเผชิญความเหงาจนดิ่งเลยคือมันไม่ไหวแล้วเลยทั้งที่ผู้หญิงรอบตัวเพื่อนรอบตัวงานคนที่ทำงานแม่งเยอะไปหมดแต่สาเหตุที่ผมเป็นก็คือผมยังไม่รู้ว่าตัวเองให้คุณค่ากับอะไรในชีวิตให้คุณค่ากับ value แบบไหนให้คุณค่ากับคนแบบไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเป็นคือผมไหลตามสังคมแล้วสังคมที่ผมอยู่มันเป็นสังคมบ้าวัตถุคนที่อวดสเตตัสกันแล้วก็บูชารูปลักษณ์กันแนวอวดพวกเนี้ยแล้วผมก็ไหลเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนี้แล้วผมก็ทำตัวแบบนี้เหมือนกันแล้วพอผมยิ่งทำไปเรื่อยๆเนี่ยคือมันก็ดูเพลิดเพลินกันดีมันก็ดูทุกคนก็เอนจอยการกระทำแล้วก็มีคอมมูนิตี้มีสังคมข้างๆรอบๆตัวเราแต่พอทำไปถึงจุดหนึ่งผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยเข้าพวกแล้วผมรู้สึกว่าทำไมคนพวกนี้มันดูไม่ได้เป็นมิตรที่จริงใจเหมือนในอุดมคติเหมือนในหนังสือเหมือนในนิยายเหมือนในทางปรัชญาที่เราคาดหวังว่าเฮ้ยเพื่อนมันควรจะปฏิบัติกันแบบนี้ดิวะผมเริ่มพบเจอกับอุปสรรคปัญหาแล้วมาทำให้ผมเริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยสังคมที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นสังคมที่เราต้องการแล้วจริงๆเหรอเราเข้าได้จริงๆเหรอเราก็เริ่มสังเกตเพื่อนรอบตัวเราเดี๋ยวก็เจอคนทำงานแปลกๆนิสัยเข้ากับเราไม่ได้บางคนก็แบบเป็นสายเฉลียนายแบบเต็มเหนี่ยวแล้วก็คือดูแล้วแบบว่าเหมือนดูหนังไอ้เหี้ยทำตัวอย่างนี้แม่งน่าเกลียดมากเว้ยแต่กูไม่รู้ว่าทำไมมึงถึงอยู่รอดปลอดภัยได้แล้วพอเราหันไปที่หัวหน้างานอ้าวเหี้ยมึงก็ชอบคนสายนี้นี่หว่ามันก็เลยอยู่กันได้มันก็เลยแบบว่ามันเหมือนเราเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกต่อต้านแล้วเราเข้าด้วยไม่ได้เราก็เลยแบบว่าเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บแล้วเราเริ่มทำความเข้าใจแล้วว่าเรากำลังอยู่ในสังคมแบบไหนเราเริ่มรู้เพราะก่อนหน้านี้เราไม่มีเซตความรู้นอกเหนือจากนี้โลกของเราคือโลกคนบ้าวัตถุโลกของเราคือทุกคนแม่งเป็นแบบนี้หมดแล้วก็นึกว่าวิถีชีวิตมันใช้ได้แค่ทางนี้ทางเดียวแต่พอวันนึงที่กูเริ่มไม่ค่อยชอบแล้วกูก็เลยเริ่มไปศึกษาด้วยว่ามันมีคนประเภทอื่นอีกไหมบนโลกใบนี้ซึ่งก็พบว่าไอ้เชี่ยมีอีกเยอะแยะมากมาย
คนที่น่าสนใจคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนคนที่จริงใจคนที่น่ารักคนที่อยู่เงียบๆแล้วกูรู้สึกว่าเริ่มสนใจอยากจะรู้จักคนพวกนี้มากขึ้นแล้วพอเราเห็นความแตกต่างอย่างนี้นะอย่างแรกคือเราเห็นตัวเองก่อนว่าไอคนที่เราไม่ชอบอะเราเป็นอยู่นี่หว่าเราคือไอเหี้ยนั่นน่ะ100%เลยเท่านั้นแหละซึมเศร้าวูบแรกแม่งกระแทกเลยคือกูจำได้ว่าตอนนั้นนะเงินเก็บมีที่ส่วนตัวมีแล้วก็รูปหล่อหนุ่มเฟี้ยวกระเจียวยังตั้งคือตอนนั้นคือมันมีทุกอย่างเว้ยแต่ว่าสิ่งที่มันไม่มีอ่ะมันไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าเราเลือกเพื่อนแล้วก็เลือกกับคนแบบนี้เราเลือกคบหาคนคุยแล้วก็เลือกแต่คนแบบนี้มันเหมือนกับที่พี่บอกมันเป็น transaction แต่มันไม่เคยมี real connection ผ่านทางจิตวิญญาณเลยเว้ยแล้วอย่างที่เคยบอกไปผมก็มีนัดแอปบ้างไปเรื่อยนัดโอ้โหเยอะแยะมากมายซึ่งช่วงแรกๆอ่ะมันก็รู้สึกเป็นเหมือนสวรรค์เหมือนกันนะมันก็แฮปปี้มันก็รู้สึกโหชีวิตแม่งอิ่มเอมจังวะมันดีจังวะแต่ผมบอกเลยในส่วนตัวผมประสบการณ์ผมทำมันยาวนานในระดับหนึ่งผมทำจนถึงจุดหนึ่งที่ว่ายิ่งทำไปอ่ะมันยิ่ง loss ข้างในแม่งยิ่งว่างเปล่าไปเรื่อยๆเพราะว่าพอผมต้องทำกิจกรรมอย่างนี้ได้ผมก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วผมก็เหมือนกับว่าการที่เราเป็นคนแบบนี้เป็นคนสายวัตถุแบบนี้บ้าสเตตัสในชีวิตแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เห็นก็คือว่าวิถีชีวิตของผมอ่ะมันได้กีดกันมิตรภาพดีๆที่จริงๆแล้วผมเคยมีรอบตัวผมแต่เขาไม่ชอบในตัวผมแบบนี้ไงเขาก็ค่อยๆกระเถิบห่างออกไปเพื่อนที่จริงใจเพื่อนที่หวังดีกับเราเพื่อนที่แค่อยากเป็นเพื่อนกับเราหรือแม้กระทั่งคู่ชีวิตที่ดีๆเขาเห็นเราเป็นแบบนี้เขาก็ค่อยๆเฟดตัวยิ่งเอาไว้มันกลายเป็นว่าพอผมใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆนับวันแม่งยิ่งเหงาขึ้นเรื่อยๆเหงาขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายถึงวันหนึ่งแม่งรู้สึกว่าว่างเปล่าละแล้วก็ดิ่งมากนั่นจึงเป็นเหตุผลนะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่และอยากจะตัดขาดสังคมทั้งหมดที่มีในชีวิตเพราะผมไม่ชอบเลยแบบนี้โลกแบบในเมืองนี้มันวุ่นวายแออัดแข่งขันสูงแต่โคตรเหงาโคตรว่างเปล่าเลยผมก็เลยหาสังคมที่ผมใฝ่ฝันว่าผมชอบคนแบบนี้และผมอยากเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้ผมอยากเข้าใจเขามากขึ้นผมไม่รู้ว่ามันมีแค่ในหนังหรือในหนังสือไหมแต่ผมอยากไปลองสัมผัสก็เป็นจุดเริ่มต้นให้ผมตัดสินใจเดินทางออกจากประเทศไทยแล้วไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปเริ่มทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่เริ่มทบทวนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในตัวเองว่าที่ผ่านมาเรารู้จักสไตล์วิถีชีวิตอยู่แบบเดียวเลยแล้วมันพาเรามาถึงจุดที่ว่าเราหมดศรัทธากับคนรอบตัวเราแล้ววันที่เรารู้สึกหมดศรัทธาคนรอบตัวมันเป็นวันที่เรา disconnect กับทุกคนแล้วมันเป็นความเหงาขั้นที่ว่าผมยอมทิ้งทุกอย่างสิ่งที่ผมเรียนสิ่งที่ผมสะสมมาหน้าที่การงานเป็นวันที่เมื่อก่อนเด็กสมัยเรียนจบมาใหม่ๆทำงานพี่บุ๋งอาจจะไม่เข้าใจมุมนี้แต่คนที่มันอยู่ในทางงานสายทำงานเรซูเม่นี่แม่งคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมึงจะวางแผนแล้วว่ามึงต้องทำงานที่ไหนให้มึงมีโปรไฟล์ดีขนาดไหนเพราะว่าเรซูเม่มันคือสิ่งที่มึงจะเอาไว้ต่ออาชีพต่อยอดมึงวันที่กูตัดสินใจออกจากงานนะแล้วกูคิดว่ากูจะไปญี่ปุ่นกูฉีกเรซูเม่ที่กูมีทิ้งแล้วกูดีลีทไฟล์เลยคือกูคิดในใจแล้วว่ากูจะไม่ต้องใช้ไอ้เหี้ยนี่อีกต่อไปละกูจะขอออกไปหลงทางแล้วก็ไม่รู้ยังไงแต่กูไม่ชอบโลกใบนี้เลยซึ่งน้องๆที่ฟังอยู่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ทางที่ควรทำแล้วเส้นทางที่ผมจะต้องเจอต่อมายากลำบากมากยากลำบากถึงขั้นที่ว่าผมไม่เคยคิดว่าผมจะรอดไปด้วยซ้ำผมรอดมาผมโชคดีมากไม่ใช่ความสามารถของผมเองลำพังความสามารถตัวผมเองผมตายไปแล้วผมบอกให้ไม่ใช่สิ่งที่แนะนำไม่ทำแต่เป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจตอนที่ตัวเอง lost แล้วก็ไม่มีประสบการณ์มากพอเหตุการณ์ที่ผมเหงาแบบรุนแรงครั้งที่2ก็คือหลังจากที่ผมกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วหลังจากที่ผมกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องคนป่าผมตัดสินใจเข้าไปทดลองใช้ชีวิตอยู่ในป่า1 ปีเต็มเพราะว่าอยากจะเข้าไปเริ่มทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่เราคือเหมือนกับว่าเราประทับใจมากการที่เราอยู่ญี่ปุ่นมันฟูมฟักตัวตนใหม่เราขึ้นมาเรารู้สึกว่าเรามีตัวตนใหม่ของเราที่มันซ่อนอยู่ข้างในแต่เราไม่ได้เจอสังคมที่มันเหมาะกับเรามานานแล้วมันเติบโตขึ้นมาแล้วเราแฮปปี้กับตัวตนนี้เราชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้มากๆผมเลยอยากมาทำเป็นเหมือนศูนย์เรียนรู้เป็นฟาร์มสเตย์อะไรอย่างเงี้ยโดยที่เอาวิถีชีวิตเอารูทีนเอาความคิดแนวคิดทั้งหมดที่ได้จากญี่ปุ่นเนี่ยมาทำนั่นคือเหตุผลที่ผมเข้าไปในป่าพอเราเข้าไปในป่าเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากที่จะเริ่มสร้างบ้านสร้างน้ำสร้างไฟฟ้าให้ตัวเองผมต้องเข้าไปสร้างในส่วนของสาธารณูปโภคพื้นฐานในการใช้ก่อนที่มันจะเป็นฟาร์มสเตย์ที่คนมาอยู่ได้แล้วเราไปพร้อมความตั้งใจเต็มเปี่ยม1
แล้วสองเราไปพร้อมมิตรภาพเพื่อนที่เรารักเพื่อนที่เราศรัทธาตอนนั้นเนี่ยผมกลับมาผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะต้องมีความรักอะไรไงเพราะเหมือนกับว่าผมเอียนกับสังคมที่ผ่านมาของผมตอนอยู่ที่เมืองไทยผมผิดหวังกับความรักกับความสัมพันธ์มาครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วมันไม่เคยออกมาดีเลยผมก็เลยไม่อยากจะหันมาหาความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่การได้ไปอยู่ในป่า1 ปีเต็มอะเราไม่สามารถทำให้ความฝันโปรเจกต์เรามันเป็นจริงไปได้ทุกคืนเนี่ยคือผมไม่มีอุปกรณ์คอมอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะมือถือยังเก่าๆอยู่สิ่งที่เราทำได้คือเราออกมานั่งดูพระจันทร์ดูดาวเดินหาของเก็บกินตามลำธารหรือไม่ก็สิ่งที่ทำบ่อยสุดก็คือ เราจะจุดกองไฟไว้หน้าบ้านแล้วเราก็เอาหินมาล้อมแล้วก็นั่งย่างของกินบ้างนั่งคุยกันทุกวันทุกคืนผมก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงในการจ้องไฟเปลวไฟที่แม่งเต้นอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับตัวเองผมอยู่ไปถึงจุดที่ว่ามันรู้สึกเหงาแล้ว disconnect กับเพื่อนเก่ากับความสัมพันธ์เก่ากับครอบครัวมันนานซะเหลือเกินนานจนที่ว่าความทุกข์ที่เราเคยมีมาทั้งหมดที่เราเคยผ่านมาพันธนาการที่มันทำให้เราปวดหัววันนี้ผมเป็นอิสระมากพอแล้วผมมาถึงจุดที่ผมว่างเปล่าแล้วผมบอกกับตัวเองว่าเราพร้อมที่จะกลับไปมีพัฒนาการใหม่แล้วเพราะว่าอิสระภาพที่แม่งเยอะขนาดนี้กับความเหงาขนาดนี้ผมรับมือมันต่อไปไม่ไหวแล้วก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมเริ่มกลับเข้ามาในสังคมเพราะว่าเหมือนเราไปเจอจุดที่มันเหงาแบบสัสเต็มเบอร์มาแล้วอ่ะอันเนี้ยเป็น2เหตุการณ์เหงาที่มันเปลี่ยนชีวิตผมค่อนข้างรุนแรงมากๆทีนี้ผมเลยจะมาถามพี่บวงว่าพี่บวงเนี่ยมีวิธีการในการรับมือกับความเหงายังไงบ้างที่จะสามารถแชร์กับคนอื่นได้บ้างแน่นอนว่าอันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้จะบอกว่าทำตามผมเนี่ยแก้ไขได้แน่นอนคือผมก็มองว่าเพราะว่าความเหงาเกิดจากการที่เราไม่มีคอนเน็กชันกับคนรอบตัวคำตอบก็คือง่ายๆเลยเราก็แค่พยายามสร้างคอนเน็กชันกับคนรอบตัวพยายามมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัวอย่างเพื่อนๆสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยผมก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆหรือว่าสัมพันธ์ของพี่น้องสัมพันธ์ของพ่อแม่ผมก็พยายามปล่อยอะไรที่มันเป็นเรื่องแย่ก็ปล่อยผ่านแต่สุดท้ายเนี่ยคือคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่เราจะสามารถมาสร้างครอบครัวด้วยได้เราก็ต้องมีแฟนตะกี้นี้ผมเห็นแบบช่องแชทบางคนอาจจะบอกว่าไอเรื่องของความสุขเนี่ยคือเราหาได้จากแบบการกินของอร่อยไหมหรือว่าถ้าเราเหงาทำไมเราไม่คุยกับพ่อแม่ล่ะคือในมุมนึงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรแค่ชั่วคราวความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นน่ะมันเป็นอะไรที่มันอยู่กับเราตลอดเราจะไม่รู้สึกเหงาเลยแม้แต่นิดเดียวตลอดเวลานึกออกใช่ไหมในขณะที่ถ้าสมมุติคุณมองว่าเฮ้ยคุณกินอาหารอร่อยมันมีความสุขตอนคุณหิวมันก็ไม่มีความสุขไงหรือว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยไปกินข้าวกับพ่อแม่ดิแล้วถ้าพ่อผมตายไปแล้วถ้าแม่ผมตายไปแล้วทำไงนึกออกใช่ไหมฮะผมก็เลยมองว่าไอคอนเน็กชันหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันจะแบบว่าอยู่ได้นานที่สุดอ่ะมันก็คงจะเป็นการสร้างครอบครัวอะไรแบบเนี้ยนะรู้สึกว่าการที่เราต้องมีความสัมพันธ์กับใครสักคนที่จะอยู่ด้วยกันได้ตลอดเวลาเพราะแน่นอนคนอื่นๆเขาก็มีครอบครัวน้องผมก็มีแฟนของเขาหรือแบบซีเมอร์คนอื่นๆเขาก็มีแฟนมีครอบครัวของเขาก็เลยคิดว่ามันมาจบตรงที่เราก็ต้องมีคู่ชีวิตนั่นแหละแล้วถ้าเป็นกรณีของน้องๆเขายังเป็นเด็กแล้วมีปัญหาความสัมพันธ์กับคนที่บ้านมากคือเข้ากันไม่ได้เลยไม่ได้มีครอบครัวที่เข้าอกเข้าใจหรือซัพพอร์ตแล้วรู้สึกว่าตัวเอง disconnect จากครอบครัวมากๆแล้วเขายังอยู่ในวัยที่ยังไม่ได้โตมากแล้วเขารู้สึกว่าเขาเหงามากๆเลยมันเหงาถึงบางคนที่แบบว่าเขาพร้อมที่จะไม่อยู่แล้วอ่ะมันรู้สึกไร้ค่ามากๆเลยตัวตนตัวเองที่สังคมที่โรงเรียนก็ไม่มีตัวตนที่บ้านก็ไม่มีแล้วเป็นคนที่ไร้ตัวตนเลยพี่บุ๋งจะแนะนำให้เขาสู้กับชีวิตยังไงในมุมนั้นอันนี้ต้องพูดตามตรงเลยว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะฟังดูง่ายนะเพราะว่าแน่นอนครับมันพูดง่ายแต่มันทำยากในความเป็นจริงอ่ะไอสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้ทำมันในเวลาสั้นๆผมก็ต้องใช้เวลานานมากกว่าจะแบบค่อยๆสร้างทีละสิ่งทีละอย่างขึ้นมาได้คอนเนคชั่นหรือความสัมพันธ์เนี่ยมันใช้เวลาสร้างนานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดอยากจะอธิบายให้คนฟังเนี่ยเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลานะเรื่องพวกนี้มันต้องใช้ความอดทนที่เราจะค่อยๆสร้างขึ้นมาอันนี้เป็นอย่างแรกคือไม่มีอะไรที่สามารถได้มาโดยง่ายนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์คือคุณไม่สามารถที่จะแบบผูกพันกับใครสักคนภายในระยะเวลาอันสั้นได้อันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองถ้าเป็นคำถามตะกี้ที่ถามว่าถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนในบ้านไม่ดีทำยังไง
ผมก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆครอบครัวผมก็ไม่ได้เป็นครอบครัวที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลาทุกคนแฮปปี้พ่อแม่ผมปัจจุบันก็ไม่ต่างกับหย่ากันคือชื่อเนี่ยยังสมรสกันอยู่ แต่ว่าก็เหมือนกับแยกกันอยู่นานแล้วเหมือนหย่ากันนานแล้วแล้วก็ก่อนหน้านั้นจริงๆก็มีทะเลาะกันแล้วถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมกับแม่ผมหรือว่าน้องผมกับแม่ผมเนี่ยดีไหมจริงๆเนี่ยถ้ามาเจอเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ดีแต่ว่าผมมองอย่างนี้ครับผมมองว่าสิ่งที่เขาทำกับเราคนละส่วนกับสิ่งที่เราทำกับเขาสิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ยคุณบังคับไม่ได้มันคือตัวตนของเขามันคือการกระทำของเขามันคือความรู้สึกของเขา แต่สิ่งที่เราทำกับเขาอ่ะมันคือตัวตนของคุณมันคือการตัดสินใจของคุณมันคือความรับผิดชอบของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ปัจจุบันคุณจะยังเด็กคุณอาจจะยังไม่เข้าใจคุณอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยเขาทำกับเราไม่ดีเราไม่สามารถปฏิบัติกับเขาดีได้เนี่ยแต่ผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับจากพ่อผมเลยนะคือพ่อผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็เกลียดอากงมากคือเกลียดพ่อตัวเองมากแล้วก็เล่าให้แม่ผมฟังแต่แม่ผมเนี่ยเขาก็บอกกับพ่อผม ตั้งแต่แต่งงานกันแรกๆเลยแม่ผมเขาเล่าให้ผมฟังนะตั้งแต่แต่งงานกันแรกๆเลยว่าพ่อผมเขาเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาแล้วแม่ผมเขาก็บอกกับพ่อผมอย่างหนึ่งว่ามึงทำกับพ่อมึงยังไงเดี๋ยวไว้ลูกมึงก็ทำกับมึงอย่างนั้นแหละพ่อผมเขาก็เลยคิดได้แล้วเขาก็เหมือนปล่อยให้เรื่องในอดีตมันเป็นเรื่องราวของอากงทำแย่กับเขายังไงก็คือช่างมันเขาก็พยายามทำดีกับอากงให้ผมเห็นแล้วผมก็ซึมซับตรงนั้นมาคือแม่ผมก็มีส่วนที่แย่ แต่ผมก็ไม่ได้มองว่าแม่ผมเป็นคนชั่วผมไม่ต้องเกลียดผมไม่ต้องแบบปฏิบัติไม่ดีผมก็จะพยายามแน่นอนครับมันต้องใช้ความพยายามย้ำอีกครั้งมันไม่ใช่ว่าแบบผมพูดปุ๊บแล้วผมทำได้เลยผมก็พยายามนะปัจจุบันผมก็พยายามที่จะแบบอย่างล่าสุดเนี่ยผมไปหัวหินใช่ไหมแม่ผมก็พิมพ์ไลน์มาว่าเอ้ยเห็นไปหัวหินฝากซื้อกุ้งแห้งให้หน่อยผมก็ยินดีผมแฮปปี้นะก็แบบตอนที่ไปแวะร้านของฝากเนี่ยคือเราก็ไปดูกุ้งแห้งให้นะผมก็ถ่ายรูปไปอันนี้ซื้อกุ้งแห้งมาแล้วเดี๋ยวส่งไปให้นะแล้ววันนี้พ่อผมเขาก็เห็นว่าผมซื้อกุ้งแห้งมาไว้ในตู้เย็นแต่ปกติผมไม่ชอบกินกุ้งแห้งไงพ่อผมเขารู้เขาเลยโทรมาถามว่าเนี่ยอันเนี้ยคือซื้อมาให้แม่เหรอผมก็บอกใช่ซื้อมาให้แม่พ่อผมก็เลยเอากุ้งแห้งส่งมาให้คุณแม่ผมคิดว่ามันคงเป็นย้ำอีกครั้งนะมันเป็นวิธีการของผมที่ผมคิดว่ามันจะช่วยทำให้เรามีความสัมพันธ์กับคนรอบๆได้คือในมุมนึงเนี่ยผมคิดว่าเวลามันผ่านมานานแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็อาจจะมีเวลาให้ได้มองเรื่องราวต่างๆคุณลองนึกภาพว่าถ้าผมไม่เลือกที่จะทำแบบเนี้ยถ้าผมเลือกที่จะตัดแม่ผมเลยผมเลือกที่จะโกรธผมเลือกที่จะเกลียดผมเลือกที่จะไม่ยุ่งตัดแม่ตัดลูกกับสิ่งที่เขาเคยทำคือความสัมพันธ์ของผมกับแม่ผมเนี่ยมันก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยไงผมถึงได้บอกว่าการสร้างความสัมพันธ์หรือการสร้างคอนเนคชันเนี่ยมันคือตัวเลือกของคุณคุณจะทำก็ได้คุณจะไม่ทำก็ได้แต่ถ้าคุณถามผมว่าถ้าจะสร้างยังไงอันนี้คือคำแนะนำของผมคือมันต้องเริ่มที่ตัวคุณว่าคุณจะทำยังไงกับคนรอบข้างแล้วก็ผมก็พยายามที่จะมองข้ามหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แม่ผมยังเป็นคือแน่นอนคนเราแม่งมันมีข้อดีข้อเสียแล้วข้อเสียหรือข้อดีอะไรมันเปลี่ยนกันไม่ค่อยได้หรอกโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะแล้วนะในเมื่อเรารู้แล้วว่าเขามีข้อเสียตรงไหนเราจะพยายามมองข้ามเราจะพยายามเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติของเขาเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วในเมื่อเราเลือกแล้วที่ว่าเราจะยังอยู่ในชีวิตเขาเราจะยังมีความสัมพันธ์กับเขาอ่ะมันก็คือการตัดสินใจของเราแหละเราก็ต้องปล่อยผ่านหรือกับน้องผมอย่างเงี้ยผมก็เห็นนะว่าเฮ้ยผมกับน้องเนี่ยผมไม่ค่อยเป็นคนเริ่มคุยก่อนน้องผมเนี่ยเขาจะทักมาหาผมก่อนแต่ผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยผม appreciate ผมมีความชื่นชมในความพยายามที่เขาจะมาคุยกับผมนะแล้วผมก็แฮปปี้คืออันเนี้ยผมเคยพูดไปในช่องผมบ่อยๆว่าคนบนโลกเนี้ยผมรักอยู่แค่2คนก็คือน้องผม2คนคนอื่นๆเนี่ยผมไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าผมรักนะถามว่าผมรักพ่อหรือรักแม่ไหมอ่ะเอาตรงๆผมพูดไม่ได้เต็มปากนะผมรู้สึกดีผมรู้สึกว่าเชี่ยเขารักเราเขาเลี้ยงเรามาเขาเสียสละให้เราเยอะแต่เรารักเขาหรือเปล่าอันนี้ผมตอบได้ไม่เต็มปาก2คนบนโลกที่ผมรักมีแค่น้องผมแล้วผมรู้สึกว่าแบบแต่ว่าต่อให้ผมรักเขาอะผมก็ยังไม่ได้พยายามแบบว่าสร้างความสัมพันธ์กับเขาผมก็ยังแบบว่าเอาเวลาไปทำงานหรือว่าแบบติดเกมอะไรแบบนี้นะก็พอเรามองเห็นตรงสิ่งเนี้ยเราก็พยายามปรับตัวไงว่าเฮ้ยไอเชี่ยน้องเราพยายามเข้าหาเรานะเขาอยากมีความสัมพันธ์กับเรานะเราก็ต้องมันต้องทำตัวเหมือนเลโก้อะใช่ตัวอย่างแรกเนี่ยคือคุณแม่ที่เขาไม่ได้พยายามเข้าหาเท่าไหร่
เราปรับตัวเข้ากับเขาแต่ตัวอย่างที่2เนี่ยเราลองมามองว่ารอบๆตัวเราเนี่ยจริงๆอาจจะมีคนที่พยายามเข้าหาเรานะพยายามจะต่อกับเราแต่ก่อนหน้าเนี้ยเราอาจจะไม่เคยสนใจหรือเราอาจจะไม่เห็นพอเราเห็นแล้วเราปรับตัวบางทีเราทักไปหาน้องเราบ้างถามเป็นไงแค่ถามว่าเป็นยังไงกินอะไรหรือยังอะไรเงี้ยมันเบสิกมากมันใช้เวลาไม่เยอะใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างๆจริงๆก็ชวนไปกินข้าวอะไรแบบเนี้ยนะคงจะเป็นประมาณนี้แหละ ย้ำอีกครั้งคุณต้องทำความเข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาและผมเข้าใจว่าพูดมันเหมือนง่ายนะ แต่ว่าในสถานการณ์ความเป็นจริงมัน brick by brick เลยครับ คือมันค่อยๆสั่งสมนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือความจริงใจสิ่งสำคัญคือเรามองว่าอันเนี้ยเราให้ไปโดยเราไม่ได้หวังอะไรมันไม่ใช่การแลกเปลี่ยน มันไม่ใช่ว่าใครต้องได้ใครต้องเสียอะไร ใครต้องกำไรมันไม่ใช่เรื่องนั้นนะในมุมผมสำหรับผมเนี่ยวิธีการรับมือกับความเหงาหรือความเปลี่ยวเหงาที่รุนแรงไม่ใช่แค่แบบว่าเหงาจังเลยไม่มีใครกินข้าวเพื่อนไม่ใช่เลเวลนั้นเอาว่าที่มันเป็นปัญหารบกวนชีวิตเลยคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่ตอนนี้เราเหลือตัวคนเดียวแล้วเราทนรับสภาพแบบนี้ไม่ได้สำหรับผมเนี่ยวิธีการเอาชนะความเหงามีวิธีการเดียวแต่2ขั้นตอนก็คือการสร้างมิตรภาพที่ดีให้เป็นซึ่งการสร้างมิตรภาพที่ดีเป็นมี2ขั้นตอนหมายความว่า1คุณต้องมีความสามารถในการสร้างมิตรภาพที่ดีกับตัวคุณเองคือเป็นเพื่อนตัวเองเป็นแล้ว2ก็คือคุณจะต้องมีความสามารถในการสร้างมิตรภาพที่ดีนอกเหนือจากตัวของคุณก็คือคนรอบตัวคุณเป็นครอบครัวคนรักเพื่อนคนวงนอกอะไรก็แล้วแต่ซึ่งสำหรับผมประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยการพัฒนาความสามารถในการสร้างมิตรภาพเนี่ยมันไปคู่กันเราพัฒนาฝั่งหนึ่งมันสามารถเอามาใช้กับอีกอันหนึ่งได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันก็คือการสร้างมิตรภาพที่ดีเพียงแต่ว่าในบางช่วงจังหวะชีวิตเราอาจจะยังไม่สามารถสร้างมิตรภาพที่เป็นคนนอกเราจากเราไปได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยคนอื่นคนในครอบครัวเพื่อนสังคมที่เรารู้จักแล้วเราไม่สามารถเลือกเขาหรือเปลี่ยนแปลงเขาได้ทันทีทันใดเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยส่วนแรกจึงเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากอันดับหนึ่งเพราะว่าเมื่อคุณสามารถเป็นเพื่อนกับตัวคุณเองข้างในได้นั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้ตรงนี้ได้ตลอดเวลาโอเคมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ความเหงาของคุณไปตลอดชีวิตจนคุณแก่เฒ่าต้องอยู่ตัวคนเดียวมันอาจจะไม่สามารถช่วยได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ในช่วงชีวิตโดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยผมคิดว่าพาร์ทนี้มีความสำคัญมากที่เราจะมีความสามารถในการเป็นเพื่อนตัวเองได้แล้วเมื่อเราพัฒนาสกิลตรงนี้ได้แล้วเราก็ใช้ความรู้สึกตรงนี้หรือข้อมูลความรู้ตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ในการสร้างมิตรภาพนอกเหนือจากตัวเราซึ่งแต่ละคนคงมีเทคนิคแตกต่างกันแต่สำหรับผมมี7ข้อที่จะเอามาแชร์เรื่องแรกก็คือการที่คุณจะเป็นคนที่สร้างมิตรภาพกับตัวเองได้เนี่ยข้อ1คือการอยู่กับตัวเองให้เป็นคือการที่เราสามารถสังเกตและรู้ทันอารมณ์ตัวเองได้เสมอเหมือนกับเราสามารถตั้งคำถามกับตัวเองได้เหมือนคุยแบบสนทนา2ฝั่งได้ข้างในตัวผมมันเป็นอย่างนั้นเลยแล้วมันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เด็กๆแล้วคือผมต้องเรียกว่าการอยู่กับตัวเองให้เป็นผมไม่ค่อยมีปัญหาพาร์ทนี้ผมสามารถอยู่กับตัวเองเป็นตั้งแต่เด็กได้แล้วซึ่งมันคงต่างกับหลายๆคนที่ว่าคนบางคนอยู่กับตัวเองไม่เป็นเลยคุณอาจจะใช้ชีวิตติดกับคนอื่นมากรับฟังคนอื่นตลอดฟังคำสั่งฟังคำแนะนำของคนอื่นตลอดแล้วใช้ชีวิตเป็นผู้ตามตลอดแล้วไม่มีความสามารถในการพูดคุยกับตัวเองหรือตั้งเป้าหมายหรือถามคำถามตัวเองได้เลยผมคิดว่าสเต็ปแรกคือมีความสามารถสร้างนิสัยในการสังเกตรู้ทันอารมณ์ตัวเอง2คุณต้องให้เวลาที่มีคุณภาพกับตัวเองบ้างเป็นเพื่อนกับตัวเองได้เพราะว่าบางคนหรือคนในเมืองส่วนใหญ่บางทีไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ว่าคือคุณจะสร้างมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนข้างนอกได้คุณก็ต้องให้เวลากับเพื่อนคุณเหมือนที่พี่โบ่งบอกพี่โบ่งจะสร้างมิตรภาพที่ดีกับน้องชายได้พี่โบ่งต้องกล้าที่จะให้เวลาใช้เวลากับน้องมันถึงจะสร้างสายสัมพันธ์ได้มันไม่ใช่แค่คุณจะนั่งรักอยู่ข้างในลึกๆความสัมพันธ์ในโลกความเป็นจริงมันไม่เกิดมันแค่เกิดกับใจมึงแต่ถ้ามึงอยากจะสร้างความสัมพันธ์จริงมันต้องเริ่มที่จะให้เวลากับสิ่งนั้นแล้วมันเป็นความท้าทายของคนรุ่นใหม่ก็เพราะว่าเรามีสิ่งเรียกว่า distract เยอะคุณสามารถโดนดึงดูดความสนใจไปกับโซเชียลมีเดียไปกับยาเสพติดไปกับปาร์ตี้ไปกับการเล่นเกมอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างที่ดึงดูดความสนใจของคุณให้คุณไม่ได้มีโอกาสมาใช้เวลากับสิ่งที่คุณอยากจะสร้างมิตรภาพซึ่งในมุมของผมเนี่ยข้อที่2ผมหมายถึงว่าคุณควรจะให้เวลากับตัวเองสำหรับผมเนี่ย
การที่ผมตัดสังคมโดยรอบของผมตอนก่อนไปญี่ปุ่น แล้วผมไปญี่ปุ่น แล้วผมคุยกับคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ได้เลย แล้วมันมีแค่ผมแพะหนึ่งตัว แล้วก็กองไฟกับงานในป่า ตลอดระยะเวลา 4-5-6 เดือน นั่นคือการที่ผมเป็นเพื่อนตัวเอง 100%ข้อที่ 3 คือคุณต้องมีความสามารถในการขุดความทรงจำที่ดีมาเล่าให้ตัวเองเพื่อเป็นการปลอบประโลมได้ในบางครั้ง ถ้าคุณมีนะสำหรับบางคนเรียกว่าเป็นเคสที่น่าเสียดายน่าสงสารเลย คือชีวิตในวัยเด็กอาจจะไม่ได้มีความทรงจำที่ดีมาเลย แล้วมันไม่เหลือเรื่องดีให้คิดเลย มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากว่าในสังคมครอบครัวเนี่ยการเป็นพ่อแม่ช่วงเวลาตอนเด็กที่เขายังไม่เติบโตมากเขากำลังเริ่มเรียนรู้3 4 5 6 7 8 9 10ขวบเนี่ยวันนี้วัยนี้ผมบอกเลยว่าความทรงจำในสมัยนั้นนะโคตรสำคัญ เพราะว่าในวันหนึ่งที่เราเหงาเรื่องพวกนั้นผมเอากลับมาเล่าให้ตัวเองเพื่อตอกย้ำตัวตนคุณค่าและเรื่องราวที่มันมีคุณค่ามันเอามาเสริมคุณค่าให้ผมตอนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่มีค่าผมคิดว่าคุณต้องมีความสามารถในการขุดความทรงจำมาเล่าแล้วมีจินตนาการคิดไปถึงอนาคตว่าตัวเราในอนาคตเราจะทำอะไรเราจะมีเป้าหมายอะไรยังไงคือคุณต้องคุยกับตัวเองใน2มิติได้มิติของอดีตและอนาคตโดยที่ไม่ต้องมีคนอื่นอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับการอยู่กับตัวเองข้อที่ 4 คุณต้องมีความสามารถในการหรือฝึกให้มีความสามารถในการให้คำแนะนำที่ดีเวลาที่เรามีคำถามที่ยากหลายๆครั้งในชีวิตเรามักจะเกิดคำถามที่แบบแม่งตอบยากแม่งไม่รู้จะไปยังไงเลยแล้วถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์เราไม่ได้สืบหาข้อมูลอย่างมากเพียงพอแล้วไม่มีคนแนะนำที่ดีบางครั้งเราก็ตัดสินใจผ่านอารมณ์แล้วผมคิดว่าสกิลเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนแหละถ้าเกิดคุณอายุ16อายุ14มันยากอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าถ้าคุณอายุแบบวัย20ปลายๆ20กลางๆ30ต้นๆเนี่ยมันต้องพอทำได้ดีในระดับหนึ่งถ้ายังทำได้ไม่ดีเนี่ยมันต้องเร่งที่จะพัฒนาส่วนนี้แล้วเพราะว่าการที่เราจะอยู่กับตัวเองได้เราต้องให้คำแนะนำตัวเองในวันที่เราแบบถามใครไม่ได้เลยมันเป็นพาร์ทที่สำคัญสำหรับผมแล้วในบางครั้งมันไม่ได้แค่ให้คำแนะนำนะบางทีมันต้องปลอบใจได้ด้วยต้องเป็นเพื่อนอย่างที่ผมบอกตัวตนของคุณก็อันหนึ่งแต่มันต้องคุณต้องมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นร่างแยกเป็นเหมือนสแตนถ้าเปรียบเทียบแล้วคุยกับตัวเองได้ในทุกๆโมเมนต์ในชีวิตตอนที่เรายุ่งตอนที่เราว่างตอนที่เราเดินทางตอนที่ทำงานตอนที่เราพักผ่อนคุณต้องมี2ร่างได้ข้อที่5คือถ้าคุณจะอยู่กับตัวเองได้สิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตผมคือคุณจะต้องไม่ถือสากับความผิดพลาดในชีวิตที่เคยเกิดขึ้นถ้าคุณมีความผิดพลาดหรือมีปมชีวิตที่แม่งยากที่จะยอมรับมันน่าอับอายมากอะไรอย่างเงี้ยมันหนีไม่พ้นที่ว่าถ้าคุณจะอยู่กับตัวเองเป็นสิ่งนี้คุณหนีมันไม่พ้นที่จะต้องสามารถไม่ถือสากับความผิดพลาดในชีวิตได้เพราะว่าผมคิดว่านี่เป็นหนึ่งปัญหาใหญ่เลยที่คนไม่มีความสามารถในการอยู่กับตัวเองเพราะว่าเขามีเรื่องบางเรื่องหรือหลายๆเรื่องที่ซุกเอาไว้ซ่อนเอาไว้ในตัวเองแล้วพยายามไม่ไปเคลียร์มันเพราะว่าพอจะเข้าไปเคลียร์ก็รู้สึกอับอายรู้สึกไม่อยากจะไปมองหน้ามันนึกภาพไหมคือเรื่องมันหนักเกินกว่าที่จะทำใจยอมรับซึ่งโอเคผมเข้าใจว่าแต่ละคนมันมีเรื่องที่แตกต่างกันว่าเรื่องมันหนักมากน้อยแค่ไหนสำหรับผมเนี่ยมันก็ต้องหาจังหวะชีวิตผมเลยเลือกที่ว่าเราไม่ควรมองข้ามข้อ5ข้อนี้ไปเพราะว่าจังหวะไหนที่ชีวิตเรากำลังดีแล้วกำลังอบอุ่นจิตวิญญาณเรากำลังเข้มแข็งคุณต้องฉวยโอกาสตอนนั้นตอนที่คุณกำลังเต็มเปี่ยมกำลังแฮปปี้เข้าไปดีลกับปัญหาตัวนี้หาเวลาให้กับเวลากับตัวเองแล้วเข้าไปทำความยอมรับไปนั่งมองกับปัญหาว่ามันเป็นยังไงมันเป็นเพราะอะไรมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอมันดีขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปคุยกับตัวเองจนเรายอมรับมันได้จริงๆแล้วเพราะว่าหลายๆคนไม่ยอมเผชิญหน้ามันแล้วก็ซุกไว้แล้วทำให้กลายเป็นว่าชีวิตจะต้องหาอะไรมา distract ตลอดต้องหาอะไรมาดึงดูดความสนใจตลอดเพราะว่าไม่อยากเผชิญปัญหาที่ตัวเองอับอายในอดีตก็จะเป็นคนยุ่งบ้างออกไปปาร์ตี้ทำนู่นทำนี่เอาใจคนนู้นคนนี้แล้วทิ้งให้ตัวตนตัวเองไม่ได้รับการสนใจแล้วคุณก็จะไม่มีความสามารถในการอยู่กับตัวเองแบบจริงๆข้อที่6คือการหาอะไรทำกับตัวเองหาอะไรทำเหมือนกับหาอะไรทำกับเพื่อนชวนไปทำนู่นชวนไปทำนี่แต่เราชวนตัวเองแล้วก็เพลิดเพลินกับสิ่งนั้นเพราะว่าเราอยากทำสิ่งนี้หลายคนที่มีความติดเพื่อนติดคนอื่นเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยสมัยเด็กๆคือคุณทำอะไรคนเดียวไม่ได้คุณต้องพึ่งอย่างอื่นตลอดผมคิดว่าคุณต้องหัดที่จะทำอะไรกับตัวเองโดยที่ไม่รู้สึกฝืนโอเคแรกๆสำหรับคนที่เหงามากๆหรือไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมาก
ช่วงแรกมันมีความกลัวมันมีความเหงามันมีความไม่สบายใจ เพราะว่าคุณยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับตัวเองดีพอ คุณยังไม่สนิทกับตัวเองดีพอ คุณยังไม่คุ้นชินกับมันดีพอทำไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มหาทางไปของมันได้ มันมีความสำคัญในระดับใหญ่เลยที่ว่าในช่วงชีวิตตอนสมัยวัยรุ่น เราต้องฝึกพาร์ทนี้ให้มันมีบ้างสำหรับผมทุกวันนี้เนี่ยส่วนตัวผมนะผมชอบดูหนังคนเดียวผมไม่ค่อยชอบดูหนังกับแฟนผมไม่ชอบคำถามผมชอบโฟกัสกับสิ่งที่ผมทำมากเพราะว่าข้างในหัวผมว่ามันคุยกับตัวเองตลอดเวลาไงผมเป็นสไตล์นั้นไปแล้วผมเทรนตัวเองมาสายนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมทำกิจกรรมกับคนอื่นผมก็สนุกได้ผมทำกิจกรรมคนเดียวผมก็สนุกได้ส่วนข้อสุดท้ายของการอยู่กับตัวเองให้เป็นก็คือการเลิกใส่หน้ากากใส่ตัวเองเลิกที่จะคีปลุคใส่ตัวเองเลิกที่จะแอคคูลแอคเท่แอคเนียบไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะคือผมคิดว่าคนเรามันมีหลายหน้ากากแต่แน่ๆคือคุณมีธรรมชาติตัวตนของคุณที่คุณเป็นอยู่แล้วโดยที่ไม่มีใครมองคุณจะต้องทำความรู้จักตัวเองพาร์ทนี้ให้ดีมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดที่คุณจะแอคนู่นแอคนี่ในการเข้าสังคมเป็นเรื่องปกติที่เข้าใจได้แต่คนบางคนอ่ะมันแอคจนมันเป็นแบบนั้นตลอดเวลาเว้ยแล้วมันนึกว่าตัวเองอ่ะเป็นแบบนั้นด้วยแล้วมันกลายเป็นว่าคุณลืมตัวตนที่เป็นธรรมชาติที่เป็นคนเด้อๆสบายๆเดินแค่ขี้มูกไม่ได้แต่งตัวหล่อไม่ได้แต่งตัวรวยไม่ได้ดูแพงดูหรูอะไรเงี้ยคือตัวตนเนี่ยมันถูกซ่อนลึกมันหายไปเลยผมคิดว่าพาร์ทนี้ก็มีความสำคัญมากๆที่จะยอมให้ตัวเองอยู่กับธรรมชาติดิบของตัวเองแล้วโอเคมันอาจจะมีส่วนนั้นไม่ดีส่วนนี้ไม่เพอร์เฟกต์ผมว่าก็ค่อยปรับไปแต่อย่างน้อยเราต้องกล้าเผชิญหน้ากับมันในเวอร์ชั่นที่มันเป็นดิบๆที่มันเป็นตอนสมัยผมเด็กๆนะผมเข้าใจว่าเราอยากซ่อนเรื่องราวที่อับอายหรือข้อเสียของตัวเองเพราะว่ามันทำให้เราดูไม่เป็นจุดสนใจหรือไม่มีค่าแต่พอใช้ชีวิตผ่านมาถึงจุดหนึ่งเราก็จะรู้ว่าคุณก็แค่ซ่อนได้กับคนอื่นแต่คุณซ่อนจากตัวคุณเองไม่ได้แล้ววันใดวันหนึ่งที่คุณดิ่งคุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะวันนั้นคือเป็นวันที่คุณอ่อนแอที่สุดไอ้สิ่งเนี้ยที่คุณซ่อนจากคนอื่นคุณก็ต้องไปเผชิญหน้ามันอยู่ดีคำถามของผมก็คือว่าคุณจะเลือกเผชิญหน้ากับตัวตนของคุณเหล่านี้ที่คุณไม่ให้ความสนใจเนี่ยคุณจะเลือกเผชิญหน้ากับมันในวันที่คุณอ่อนแอที่สุดหรือวันที่คุณแฮปปี้แข็งแรงที่สุดผมเลือกจะเผชิญหน้ากับมันตอนที่ตัวเองยังแข็งแรงอยู่แต่โอเคมันมีบางเหตุการณ์แหละที่เราดิ่งแล้วเราไม่ไหวแล้วเรายังต้องเผชิญหน้ากับมันก็ยากและมีความสุ่มเสี่ยงที่เราจะไปต่อได้ไปต่อไม่ได้คือไอ้7ข้อที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ผมเรียนรู้แล้วก็พยายามจดออกมาเป็นข้อๆว่าตอนนี้ผมพยายามจะเป็นเพื่อนกับตัวเองเป็นมิตรที่ดีกับตัวเองเนี่ยผมทำยังไงบ้างแล้วผมคิดว่า7ข้อนี้ถ้าไปย้อนดูอีกทีนึงมันก็เป็นเซตคำตอบเดิมที่ผมจะใช้ในการสร้างมิตรภาพนอกตัวผมใช้เทคนิคเดียวกันพอมันฝึกจุดหนึ่งได้แล้วมันก็เอาไปใช้จุดหนึ่งได้ด้วยแล้วผมคิดว่าการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเองได้มันก็เป็นประโยชน์มหาศาลในการตั้งต้นชีวิตในการเริ่มใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเองแล้วก็จะส่งผลในการที่เราจะสามารถหามิตรภาพที่ดีมิตรภาพที่ไม่ได้เป็นของปลอมของชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปลองปรับใช้กันดู